มามี่เป็นยังหันอืมอืมนอนอิ่มแล้วบ่อืมอืมนอนอิ่มแล้ว ยังบ่อิ่มเถอะนอนยังบ่อิ่มเถอะยังนอนเยอะเจ้านี่สนุกอีหลีนะเจ้านี่พอเรื่องนอนเนี่ยนอนนักเลยจะถูกเขาในงานบ่ฮอนบ่หลับอีกแล้วพวกเจ้าลูกมาคลีนบ่ได้เบาเรื่องนอนนี่เคี้ยวไปหลับแล้วหลับอีได้มั้ยสินี่มึนตาละหลับคิดตัวนะโอ้ยมือเนี่ยแก้วสงสัยจะได้เงินมาจากนี่นะเขาว่าแมวนอนงอมือแล้วเขาจะได้เงินข้อเงินแน่มามีข้อแดข้อเงินแน่ไว้ข้อเงินแน่ข้อละลายเด้อข้อเด้อ